รับพ่อแมนกันนะคะ ไปเรือมา6 เดือนกลับมาแล้ว เครื่องบินลงแล้วตอนนี้น่าจะกำลังเลื่อนมาเทียบท่าเนาะไปรอดูกันมองไม่เห็นต้องให้ถึงตรงเนี้ยผมจะเห็นมองไม่เห็นเลยเอามาเวลคัมเสร็จแล้วเมื่อกี้ตอนทานลืมถ่ายคลิปเนาะก็ไม่เป็นไรจ้ะอันนี้เดินแซนท่านกันนะคะ ลูกๆก็จะไม่เห็นเอาลูกสาวมาให้หน่อยยังนี่ไงไปรับจากสนามบินมาดูมุกกันมีการกระโดดหน้าใหม่นะโอ้ยดูมีการกระโดดดีใจไอ้จิงเจ้ามุกเป็นจิงเจ้าอ่ะลูกมันดูมันโดดเจ๋งได้ไหมอ่ะกดขอกอดพ่อแมนด้วยได้ไหมนะวันหัวว่าอายุแล้วเลยจ้าหน้าใหม่เลยหน้าใหม่ดูมาจากสนามบินกินข้าวเซ็นทรัลแล้วก็มานี่เลยค่ะดูมุกโดดทิ้งยายมามุกมากอดพ่อไหมกอดลูกโอ้ยมีการกระโดดจ้าว้ายมีความเขินไอคนนี้มันมีความเขินได้ไหมลูกกระเป๋าเพื่อนเอากระเป๋าให้ขอบคุณค่ะไอพี่เมย์เธอลาดน้ำไล่ฉันเหรอเธอเขินพ่อไอ้มั่วขี้เขินพี่หมวยดูแล้วตอนที่นั่งกินรับกันนะเน่ลูกพ่อมาลูกนี่แหละไปรับมาวันนี้เลยสดร้อนก็ได้ค่ะนี่ถ่ายวิดีโอตลอดเลยยังค่ะยังไม่เข้าบ้านเลยจูงลูกไปด้วยเธอรถมา6 เดือนพอดีเลยค่ะจังเลยย่าเขินจังมีเด็กบางคนเขินน่ะม้วนต้วนเชียวเด็กบางคนเขินไหมเนี่ยมุกปลดล็อกรถให้พ่อหน่อยเร็วปลดเป็นไหมมุกกดให้หน่อยนั่งหลังเหมือนเดิมเธออะเอาให้ไปพ่ออยู่ตรงนู้นที่เดิมที่พ่อชอบนั่งรออ่ะไปดูสิพ่อมาแล้วใช่ไหมลูกใช่ไหมแน่บ๊ายบายนะบ๊ายบายเพื่อนของพี่แม่เขาแค่นั้นเลยเห็นปะเขาแบบจะไม่เยอะเท่ายายเด็กคนนี้ไหนพี่แม่พ่อกอดหน่อยเลยไอตัวนี้นี่มันมาให้เฮ้ยไม่ตกบล็อกเกิลตกเหรอนานดีดนักพ่อถือให้ลูกก่อนไม่เป็นไรถอดไปก่อนเอาเดี๋ยวตกไปไอตัวนี้ตัวแบบน่ากลัวผูกเชือกครับผูกเป็นอีกแล้วนะดีดมากไปละคนเย่